ครับผมสุดท้ายนะครับก็จะมาจบกันที่สแคมครับก็จะมีสแคมง่ายกับยากครับเป็นสแคมเดิมนะครับมาดูกันนะครับนี่เป็นสแคมง่ายนะครับสแคมง่ายก็เริ่มเลยครับจากแรกเลยก็มองครับจะได้คู่นี้กับคู่นี้ครับรถนอกครับแล้วก็นี่ครับ1ตาม2 3ครับจดเลยนะครับจะเป็นรูปภาพก็ได้นะครับผมต่อไปก็มุมครับมองจาก4ครับ1 2 3 5 6จบที่6นะครับเป็นเลข4ครับจบที่6นะครับ1 2 3 5 6ดู7กับ8ครับ7ผิดครับ8ก็ผิดอยู่สลับกันครับก็เริ่มที่7นะครับ7 8 7นะครับครับผม1 2 3 5เวลานับก็คือ1 2 3 5 6 7 8 7อันนี้ครบคู่ครับถูกครับไม่พาราตี้นะครับต่อไปนะครับการมองชิ้นขอบนะครับก็เริ่มต้นจาก9ครับ1จิ้มครับ1จิ้มครับเจอ2 3 4 5 6 7 8 10จบครับเขียนเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 10ครับ10จบนะครับมาดูเหลือ11กับ12นะครับ11 12สลับกันอยู่ครับเหมือนเมื่อสักครู่ครับก็เริ่มจาก11ก่อน12 11นะครับจะจบนะครับแบบนี้นะครับก็จะเป็นรูปรถนอกครับแล้วก็1ตาม2 3ครับส่วนชิ้นมุมครับก็เป็น1 2 3 5 6 7 8 7นะครับชิ้นขอบจะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 12 11นะครับมาดูที่ชิ้นมุมนะครับมุมเนี่ยครบคู่ครับถูกต้องครับครบคู่เสร็จเนี่ยไม่เกิดพาราตี้ครับแล้วมาดูชิ้นขอบก็จะได้1 2 3 4 5 6คู่ครับก็คือจะได้5ได้6คู่แล้วแต่ครับแต่ต้องครบคู่ครับถือว่าเนี่ยก่อนที่เราจะบิดนะครับเราแค่มองว่าเราจะแก้ยังไงเนี่ยเธอมองเนี่ยว่าครบคู่ไหมแล้วอย่างแรกอย่างเช่นมองที่พลิกครับว่าพลิกเนี่ยได้ครบคู่ไหมได้คู่2คู่ได้คู่3อัน1ครบถูกมุมได้ครบคู่ไหมถูกไม่พาราตี้ถ้าไม่พาราตี้เสร็จพอมามองชิ้นขอบก็จะไม่ผิดนะครับอย่างเงี้ยถ้าเรามองถูกแล้วก็บิดถูกแต่ถ้าเรามองผิดตั้งแต่แรกแล้วครับบิดยังไงก็ไม่ถูกครับก็ลองบิดให้ดูแล้วกันนะครับก็แก้ครับผมข้างล่างเป็นแล้วก็1 2
มาก็เป็นขอบนะครับ1 2ก็นี่เป็นสแครมง่ายนะครับต่อไปครับเป็นสแครมยากครับสแครมยากก็เริ่มต้นจากมองครับก็อย่างที่บอกครับมีปัญหาตัวหนึ่งก็คือ2นี่นะครับก็คือมองไปครับ1ทวน2 1ทวน4ทวน3ทวน2ก็คือคู่ในนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น2ทวน3ทวน4ทวนนะครับเห็นนะครับแล้วก็มุมนะครับก็คือ3 6 8 2 7 5 1ครับแล้วก็จบนะครับลองจดดูก่อนนะครับก็จะเป็นนี้นะครับจะเป็นอันนี้เป็นการย้ายนี่เป็นการพิงนะครับแล้วก็นี่เป็นการย้ายมุมนะครับเห็นว่าย้ายมุมนะครับจะได้7ตัวนะครับได้3คู่แล้วคู่ที่4เนี่ยไม่ครบครับนี่แหละคือพาราตี้ครับพาราตี้เกิดขึ้นทำยังไงครับเริ่มมองจาก9ครับ9ถูกครับก็เริ่มหา1ครับ9ถูกคือหาตัวแทนครับ1ครับ1เนี่ยต้องจิ้ม2นะครับแต่เมื่อกับพาร์ตี้แล้วว่าให้2เนี่ยมันจะอยู่ที่3และ3จะอยู่ที่2ครับสลับกันพอ1เจอ2ให้จิ้ม3เลยครับให้จิ้ม3ครับแต่นับเป็น2ครับก็คือ1 2 7 4โอเคเอาใหม่ครับ1 2 7ทวน4ทวน11ทวนครับแล้วก็มา8ทวน12ทวน6ทวน10ทวน5ทวนแล้วมาจบที่3ครับ3ให้มาจิ้มแทนที่2นะครับ3จะไม่ให้มาจิ้มที่2แทนแล้วก็เป็น1ครับเริ่ม1จบ1ครบรอบพอดีครับเขียนให้ดูนะครับ1 2 7ทวน4ทวน11ทวน8ทวน12ทวน6ทวน10ทวน5ทวน3แล้วมาจบที่1ครับแต่ถ้าเรามองผิดครับแต่ถ้าเรามองผิดเราจะมองเป็น1 2 1ก็คือเริ่ม1แล้วจบ1ก็ถูกครับเพราะ1จบ1เสร็จต้องมาต่อที่3ครับถ้าเป็น1 2 1 3แล้วก็7ทวน7ทวน4ทวน11ทวน8ทวน12ทวน6ทวน10ทวน5ทวนแล้วกลับมาที่3ครับจดตามนี้นะครับ1 2 1 3 7ทวน4ทวน11ทวน8ทวน12ทวน6ทวน10ทวน5ทวน3ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถูกกับผิดนะครับอันนี้เป็นการมองครับมองแบบที่ถูกคือพอ1แล้ว2กับ3สลับกันเนี่ยให้มอง1แล้วไปจิ้ม2ในตำแหน่ง3แทนครับเพราะตำแหน่งมันสลับกันอยู่เป็น1 2
7 ทวน 4 ทวน 11 ทวน 8 ทวน 12 ทวน 6 ทวน 10 ทวน 5 ทวน 3 1ครับจะได้6คู่ครับถูกครับแต่ถ้าเราไม่ได้มอง1กับ3สลับกันนี่ครับที่จริงที่ผมคิดก็คือเริ่มเปิดที่1แล้วปิดที่1แล้วก็เปิด3ปิด3เนี่ยเป็นทฤษฎีที่ถูกนะครับถูกต้องแล้วแต่ทีนี้พอมามองมันได้1 2 3 4 5 6ได้6แล้วเกินมาครับเกินมาไม่ครบคู่เนี่ยยังไงก็ต้องผิดครับเพราะว่านี้เกิดพาราตี้ต้องแก้แบบนี้ครับเป็นการฝึกนะครับเป็นการแก้พาราตี้โดยที่ไม่มีสูตรอะไรแต่ให้มาจำเพิ่มให้มาจำไม่ได้จำเพิ่มเลยจำตำแหน่งที่สลับกัน2กับ3เนี่ยตอนมองแล้วจำไว้ครับลองบิดให้ดูแล้วกันนะครับครับผมคือทำไมตอนบิดผมไม่พูดเพราะว่าพูดไม่ได้ครับเพราะปกติปิดปลายก็จะไม่พูดอยู่แล้วนี่คือมุมเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ครับพอมุมเสร็จนะครับให้มามองครับเมื่อกี้ที่เรามองว่า1 2อะไรนี่ครับดูนะครับนี่พออันนี้พอแก้เสร็จเนี่ย2กับ3เนี่ยจะสลับที่เดิมกันแล้วเราจะมามองนะครับดูนะครับ1 2 7 ทวน 4 ทวนโอเคนะครับ1 2 7 ทวน 4 ทวนนะครับ1 2 7 ทวน 4 ทวนนะครับซึ่งมันแปลว่าที่เราจำสลับกันไว้เนี่ยพอมันบิดครบพอมันบิดจนมาเจอ1เนี่ยที่มันเป็นพาราตี้เนี่ยมันได้กลับ2กับ3ไปแล้วพอเรามองเช็คอีกทีเนี่ยเราจะรู้ว่าที่เรามองแบบเผื่อไว้ก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกครับ1 2 7 4 11 8 12 6 15 3 1ครับก็คือเช็คดูโอเคมันถูกครับแล้วเรามาบิดครับ1 2ครับโอเคนะครับก็สแกนแบบยากนะครับ